ไหม้นะครับไฟไหม้เรือครับไฟไหม้เรือไฟนะครับผมของอำเภออะไรวะชื่อไม่รู้เหมือนกันแต่เรือใหญ่เลยเรือใหญ่มาก ก็จะ